นี้มีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนทำเป็นกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2กิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้ชื่อว่ากิจกรรมการสร้างเรือก่อนอื่นครูถามนักเรียนก่อนว่านักเรียนรู้จักเรือไหมรู้จักเรืออะไรที่เรารู้จักเรือประมงว่าทำอะไรครับโฟกัสเอาไว้จับปลาเรืออะไรอีกเรือพายแบบไหนเรือพายแบบไหนมันมีลักษณะยังไงครับคิงคองเป็นไม้ยาวๆหรอเอาอะไรพายเอาไม้พายทั่วไปอย่างนี้หรอเรืออะไรอีกที่เรารู้จักติ๊กต๊อกแล้วเรือสังเกตดูไหมว่าทำไมเรือมันถึงไม่จมเนี่ยเราคิดซิว่าเอ๊ะทำไมมันถึงไม่จมนะแล้วครูจะให้ดูลักษณะของเรือแต่ละประเภทนะคะนักเรียนการสร้างเรือของเราเรืออันแรกคือเรืออะไรเอ่ยเรือไม้อันนี้เขามีชื่อว่าเรือหางยาวจะเอาบรรทุกอะไรนักเรียนว่าหาปลา1หาปลาได้2บรรทุกคนได้ไหมคะได้นักท่องเที่ยวก็ได้บรรทุกพวกสินค้าได้ไหมสินค้าขนมชิ้นเล็กๆได้ไหมคะบ้านคุณครูเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำโขงเขาจะมีเรืออย่างเงี้ยไว้เอาขนมเอาอาหารการกินจากฝั่งไทยเนี่ยส่งไปที่ฝั่งประเทศลาวเนี่ยก็จะเป็นเรือแบบนี้ต้องผ่านแม่น้ำโขงเขาก็จะมีอะไรคะมอเตอร์ข้างหลังนักเรียนเห็นไหมตรงนี้เป็นมอเตอร์ใช่ไหมคะเพื่อที่จะให้เรือไปข้างหน้าถ้าเราใช้ไม้พายเป็นยังไงกี่วันถึงมันนานใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นมอเตอร์เนี่ยแป๊บเดียวชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงเนี้ยล่องผ่านแม่น้ำไปได้เลยแต่มอเตอร์นี่เขาใช้อะไรเป็นตัวขับเคลื่อนไม่รู้เขาใช้น้ำมันถูกต้องค่ะลินดาใช้น้ำมันนะคะเอามาเรืออะไรเลยเรืออะไรคะเรือสปีดโบ๊ทบรรทุกอะไรได้บ้างเรียนป่ะคนหนึ่งบรรทุกคนบรรทุกสินค้าได้ไหมได้แต่เรือสปีดโบ๊ทเนี่ยจะใช้ในงานไปเที่ยวกับครอบครัวจ้างเข้าเรือสปีดโบ๊ทไปเที่ยวทะเลจากเกาะตรงนี้ไปอีกเกาะหนึ่งจากโรงแรมนี้ขึ้นฝั่งไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันบรรทุกสินค้าได้เยอะไหมเยอะกว่าเรือหางยาวนะคะเรือหางยาวก็คนอาจจะได้ประมาณ2-3 คนก็เต็มแล้วแต่สปีดโบ๊ทก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะเอามาเรือขนส่งหรือว่าเป็นเรือบรรทุกสินค้าที่เราดูวิดีโอเมื่อกี้ก็เป็นท่าเรือที่ลอสแอนเจลิสเอาไว้ทำอะไรเอาไว้บรรทุกสินค้าก็จะมาในรูปแบบของตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ๆเลยนะคะวางบนเรือเราไปแบกตู้คอนเทนเนอร์วางไว้บนเรือได้ไหมไม่ได้เขาใช้อะไร1ใช้รถ2ใช้เครนเห็นเครนไหมเครนยกตู้คอนเทนเนอร์พื้นตรงนี้มาหมุนไปวางไว้บนเรือยกหมุนไปวางไว้บนเรือกิจกรรมของเราก็คือกิจกรรมอะไรเอ่ยการสร้างเรือมาดูซิเขาก็จะมีอุปกรณ์นะคะสร้างเรือจากอะไรกระดาษนี่คืออะไรคะกระดาษคุณครูจะมีกระดาษให้เรียน1 แผ่นทำการสร้างเรือให้สำเร็จเรามาดูซิว่าเขาสร้างเรือยังไงนี่เป็นเรืออะไรคะบรรทุกสินค้าเขาบรรทุกอะไรคะนักเรียนบรรทุกอะไรนะเห็นไหมพวกอะไรเป็นหินใช่ไหมนี่เป็นหินบรรทุกเป็นพวกหินพวกทรายใช่ไหมคะเขาก็ทำการทับเรือแบบไหนแต่ละประเภทแบบไหนที่จะสร้างได้และบรรทุกสินค้าได้มากที่สุดสินค้าของครูคืออะไรสินค้าของครูคือนี่เงินจำนวน200 บาทนะคะมีเหรียญ10 100แล้วก็เหรียญ5อีก100 บาทเราต้องเอาเหรียญไปวางไว้บนเรือของเราโดยที่เรือของเราตรงได้ไหมไม่ได้ห้ามตรงนะนี่เห็นไหมเพื่อนเขาเอาไปวางอย่างนี้เลยเขาก็ทำเรือแบบนี้นะคะโดยมาดูวัสดุอุปกรณ์ของเราก่อนสิวัสดุอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง1มีอะไรคะกระดาษ A4 คนละ1 แผ่น2กรรไกร3เทปใส4สีเทียน5ดินน้ำมัน6แม็กเทปกาวก็จะให้กลุ่มละ1 อันนะคะแล้วก็พอเราทำเสร็จแล้วเราก็จะเอามาทำยังไงคะทดลองในอ่างน้ำที่คุณครูใส่อ่างกระมังที่ครูใส่น้ำไปเรียบร้อยแล้วโดยใช้ตัวนี้นั่นเลยจะต้องเป็นคนหย่อนเองนะวางเองคือจะวางตรงไหนก็ได้โอเคไหมคะโอเคไหมคะโอเคค่ะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วให้ตัวแทนกลุ่มละ1 คนลูกก็เอาทุกคนค่ะสีไหนก็เอาถึงลูกเหมือนกันหมดค่ะก็เหมือนกัน
มาณเยอะๆเรือต้องมีลักษณะยังไงมีฐานเป็นรูปตัวอะไรคะเรือมีฐานเป็นรูปตัวยูโค้งๆอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้ามีฐานเป็นรูปตัววีเหมือนเรืออะไรเรือหางยาวเขาบรรทุกสินค้าได้เยอะไหมคะไม่ค่อยเยอะนักเรียนลองยกตัวอย่างเรือที่มีรูปร่างคล้ายตัวยูมาให้ครูดูหน่อยมีเรืออะไรบ้างหนึ่งเรือสำเภาเรืออะไรอีกคะเรือสปีดโบ๊ทเรืออะไรอีกฮะไม่ได้ยินครับดังๆเรืออะไรครับเรือไททานิคถูกต้องเรือสำราญเรืออะไรอีกเรือที่เขาใช้บรรทุกอะไรสินค้าใช่ไหมคะอันนั้นจะมีรูปร่างที่เป็นรูปตัวยูนักเรียนบอกหน่อยว่าวัสดุที่เขาเอามาใช้ทำเรือคือวัสดุอะไรเนี่ยหนึ่งมีเหล็กมีไม้เรือเขาก็จะต้องทาสีให้ยังไงคะสวยงามใช่ไหมแล้ววันนี้เราสร้างเรือเนี่ยเราเอาวัสดุชนิดไหนมาทำบ้างกระดาษกรรไกรเทปใสอะไรคะแม็กดินน้ำมันแล้วก็อะไรกรรไกรสีอะไรสีเทียนนักเรียนคิดว่าในวัสดุที่เราเอามาสร้างเนี่ยวัสดุชิ้นไหนที่ไม่ควรใช้เลยดินน้ำมันเพราะอะไรเพราะมันหนักแล้วมันทำให้ยังไงคะเรือเรามีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเรือเราก็ทำยังไงจมไวขึ้นใช่ไหมคะคุณที่หนึ่งคราวหน้านะเราต้องดูว่าการที่วัสดุที่เราเอามาสร้างเนี่ยมันจะทำให้เรือเราเนี่ยมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นหรือว่ามีน้ำหนักน้อยลงคุณครูว่าวันนี้กิจกรรมเราก็จบแล้วคุณครูก็หวังว่าการทำกิจกรรมการสร้างเรือในวันนี้จะทำให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะหัวหน้าห้องบอกค่ะนักเรียนทั้งหมดเอาความรู้